좀 덜해서 좀 덜 뜨거워진 것 같아요. ตรงนี้รู้สึกว่าเมฆอะช่วยบังแดดให้พวกเราก็เลยร้อนน้อยลง 맞아요. ใช่ไหมคะ 그래서 이 노래를 정말 여러분들이 큰 목소리로 따라 불러주시면 어떨까 좀 기대가 되거든요. ผมนะคะคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงเนาะถ้าสมมติว่าแฟนๆทุกๆคนที่อยู่ในซีรีส์นี้ช่วยกันร้องเพลงต่อไปให้ดังที่สุดนะคะ 기대가 되시죠, 다들? ทุกคนอยากฟังเลยใช่ไหมคะ 도영이 지금 너무 예쁘게 나오고 ตัว 있어요. ยังตรงนี้สวยมากเลยจริงๆ 무조건이 나쁘다. 자, 그러면 마지막 곡 들려드리면서 또 저희 좀 이따 공연을 위해서 열심히 준비하러 가보도록 하겠습니다. งั้นพวกเราขอเข้าสู่เพลงสุดท้ายสำหรับช่วงซาวด์เช็คแล้วก็ขอกลับไปเตรียมตัวแล้วก็เจอกันในงานจริงนะคะ 다 같이 따라 ร้อง 불러주세요. พร้อมๆกันนะ What is the next song you have? 뭐였지? 비밀. 아, 비밀이죠. เริ่มเลย Let's go.
과 CNN을 여러분 물 많이 마셔요. ทุกคนคะดื่มน้ำเยอะๆนะ